หงแดงโนสนมาเตอุสนูเนสแข้งลิสบอนแม้แข้งหลักเจ็บเพียบลิเวอร์พูลเลิกสนใจที่จะเซ็นสัญญากับมาเตอุสนูเนสกองกลางของทีมสปอร์ติ้งลิสบอนแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวลือออกมาว่ามีการเสนอราคา42ล้านปอนด์ให้กับมิดฟิลด์รายนี้แล้วก็ตามล่าสุดเกมนัดแรกพรีเมียร์ลีกของหงแดงที่เปิดฤดูกาลมาเสมอกับฟูลแลม2-2และต้องพบกับความผิดหวังครั้งใหญ่เมื่อติอาโกอัลคันทารามิดฟิลด์ตัวหลักของทีมได้รับบาดเจ็บบริเวณต้นขาซึ่งอาจต้องพักรักษาตัวนานกว่า1 เดือนทำให้เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมอาจขาดตัวเลือกในแดนกลางเนื่องจากก่อนหน้านี้มีแข้งหลักบาดเจ็บชวดลงช่วยทีมหลายรายไม่ว่าจะเป็นอเล็กซ์แชมเบอร์เลนและเคอร์ติสโจนสำหรับนูเนสที่ย้ายมาจากทีมเอสโตริลปรายาในลีกโปรตุเกสเพื่อร่วมทีมสปอร์ติ้งเมื่อ3 ปีที่แล้วสามารถทำได้7 ประตูและ9 แอสซิสต์ในการลงเล่น100 นัดให้กับสโมสรโดยนักเตะวัย23 ปีรายนี้อยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่ตลอดฤดูกาลที่แล้วแต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้ทีมคว้ารองแชมป์ฟุตบอลอาชีพสูงสุดในโปรตุเกสได้สำเร็จ